สวัสดีครับผมอาจารย์อดัม Bradshaw กับ Adam Story ประจำวันนี้นะครับวันนี้มีคลิปจากสหรัฐอเมริการัฐโคโลราโดหรือ Colorado ที่อาจจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นลุ้นระทึกไปกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับมาดูกันดีกว่านะครับในระยะนี้ได้เกิดเหตุพายุลมแรงบ่อยครั้งในรัฐโคโลราโดล่าสุดอย่างที่เห็นในคลิปเกิดลมกระโชกอย่างแรงถึงกับทำเอาส้วมเคลื่อนที่นั้นปลิวและล่มขึ้นไปบนฟ้าเลยครับนี่ A freak gust of wind sent 2 portable toilets flying into the air ซึ่งคำว่าส้วมเคลื่อนที่นั้นใช้คำว่า portable toilet ก็ได้นะครับทำให้ผู้คนตรงนั้นต้องก้มหลบกันจ้าละวันเลยทีเดียวนะครับ People were forced to dive for cover บางคนก็หลบไม่พ้นของเหลวที่พัดกระจายออกมาจากส้วมครับ Liquid spilled out ของเหลวหกออกมา Liquid spilled out of the porta potties showering those below ซึ่งส้วมเคลื่อนที่ใช้คำนี้ก็ได้ครับ portable toilet นะครับแต่โชคดีที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้นะครับนั่นก็คือ Adam Story ประจำวันนี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้มื้ออื่นพอกันใหม่เด้อสวัสดีครับ